4 ตัวนี้หน้าตาเหมือนกันหมดแต่ถ้าใช้ผิดไม่ถ่ายทันทีตัวเนี้ย TNGG คมจัดแต่ไม่ถึกผิวสวยเหมาะสำหรับงานละเอียดห้ามลุยนักตัวเนี้ย TNMG คมไม่มากแต่ถึกสุดทนที่สุดในรุ่นนี้ละเหมาะสำหรับงานหยาบงานพิมพ์หนักส่วนตัวเนี้ย TCMT คมแรงตัดเบาเหมาะสำหรับเครื่องเล็กงานทั่วไปงานเก็บผิวและตัวเนี้ย TPMT บางคมสุดเอาไว้จบงานเก็บผิวเนียนๆสรุปให้จำภายใน5 วิ TNGG คมงานละเอียด TNMG ถึกงานหนัก TCMT เบาเครื่องเล็กและ TPMT จบงานเนียนสุดๆทบทวนกันอีกสักรอบนะครับ TNMG ลุย TPMT จบ TCMT เบาและ TNMG สวยเลือกผิดตัวไม่ถ่ายงานพังเลือกถูกงานเดินกำไรมาจัดปะ